สวัสดีค่ะมาพบกับอ๋ออีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราจะไปเที่ยว Universal Studios Hollywood กันในประเทศอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียใครชอบหนังเรื่องไหนเนี่ยมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ไปวงในใกล้ชิดกับเรื่องอะไรบ้างมาดูกันเลยเริ่มต้นที่ Harry Potter นะคะเริ่มเล่นเครื่องเล่นแรกกันที่ Flight of the Hippogriff นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นรถไฟเหาะที่เหวี่ยงดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ฝากกระเป๋าไว้ในล็อกเกอร์เล่นเสร็จก็มาช้อปปิ้งของที่ระลึกกลับบ้านได้เลยอันนี้เป็นนกฮูกของแฮร์รี่รวมทั้งยังมีของเรื่องอื่นด้วยนะคะ The Niffler จาก Fantastic Beasts หรือจะเลือกช้อปปิ้งไม้คทาวิเศษของแต่ละคนในเรื่องเยอะมากๆเลยซื้อเสร็จเขาก็มีมุมให้ลองวิชาด้วยนะคือจะมีอาจารย์มาสอนการใช้คาถาว่าต้องทำท่ายังไงร่ายมนต์ยังไงให้ประตูเปิดออกมาเจ๋งดีลำดับต่อไปที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือการนั่งรถชมสตูดิโอทัวร์เพราะว่านี่คือฮอลลีวูดดังนั้นก็จะมีสตูดิโอให้เราชมว่าเขาถ่ายทำกันยังไงโซนนี้เป็นจุดแสดงรถที่เข้าในซีนหนังเรื่องต่างๆเช่น Back to the Future หรือว่า Flintstone รวมถึง Fast and Furious ด้วยและคันนี้ของ Jurassic World นะคะจะเห็นว่าไม่มีกระจกใส่ CG ทีหลังเอาละสิเข้าโซนตื่นเต้นแล้วนะคะฉากนี้เป็นคิงคองสู้กับไดโนเสาร์ซึ่งเป็น 3D นะเขาก็จะมีแจกแว่นตา3มิติมาให้แล้วสกรีนเนี่ยอยู่รอบตัวเลยดังนั้นเหมือนจริงมากเรียนมาอีกสตูดิโอนึงแล้วนะคะอันนี้จะเป็นฉากในรถไฟใต้ดินซึ่งเกิดเหตุขึ้นมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างดูกันโอเคเป็นอันว่ารอดชีวิตอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากสตูดิโอต่างๆนะคะให้ชมพักกินขนมชูโรสของโปรดก่อนหลังจากนั่งรถไฟเหาะจากมัมมี่มาก็มึนกันไปมีใครกำลังจะออกมา Optimus Prime นั่นเองและ Bumblebee สามารถจะไปต่อคิวขอถ่ายรูปได้นะคะแต่รอบนี้ไม่ได้ต่อคิวเพราะคนที่แล้วถ่ายไปแล้วSnapchat with a velociraptor. Okay, who's next? Come on over.
hang out right around here. Oh, all right. Who is Mike? Next. ส่วนตัวชอบอันนี้มากค่ะ Universal Animal Actors ก็คือนักแสดงเป็นน้องสัตว์ทั้งหลายสามารถทำตามคิวได้ยอดเยี่ยมมากเลย Roll camera. Can you mark this, please? Universal Animal Actors opening. Take one. Lights. Camera. Action. บนเวทีก็จะมีเชิญอาสาสมัครขึ้นไปร่วมแสดงด้วยนะคะ แต่อันนี้น้องหมาไม่ได้ฉี่ใส่จริงหรอกนะ They look like little burritos with legs. Look at them. ถูกใจนักแสดงคาแรคเตอร์ไหน ตัวไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่ากันบ้าง แล้วก็กดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ